SCG ประสานพลังชุมชนและภาคีเครือข่ายมุ่งเดินหน้าโครงการอนุรักษ์น้ำจากภูผาสู่มหานาทีในพื้นที่ปลายน้ำจังหวัดตรังหนุนประมงพื้นบ้านเติบโตยั่งยืนด้วยนวัตกรรมบ้านปลาจากปูนทนน้ำทะเลคืนความสมดุลสู่ธรรมชาติครับSCG ร่วมกับชุมชนบ้านมดตะนอยจังหวัดตรังหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายนะครับขยายผลโครงการรักน้ำจากภูผาสู่มหานาทีในพื้นที่ปลายน้ำเสริมศักยภาพประมงพื้นบ้านและคืนความหลากหลายทางชีวภาพด้วยการนำนวัตกรรมปูนทนน้ำทะเลมาสร้างบ้านปลาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลปลาและสัตว์ทะเลรวมทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งด้วยการเพาะพันธุ์ป่าชายเลนและหญ้าทะเลส่งเสริมการจัดการขยะอย่างมีส่วนร่วมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตควบคู่กับการพัฒนาองค์ความรู้ท้องถิ่นให้เป็นชุมชนต้นแบบก่อขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนอื่นต่อไปนะครับทางด้านนายชนะภูมิรองประธาน SCG ซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างกล่าวนะครับว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดตรังซึ่งถือเป็นพื้นที่ปลายน้ำโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายในครั้งนี้เป็นการสานต่อโครงการรักน้ำจากภูผาสู่มหานาทีที่ได้น้อมนำพระราชดำริการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางการขยายผลการจัดการน้ำให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ดังที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวทางให้คนไทยร่วมสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์เช่นที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาชุมชนบ้านมดตะน้อยตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนประมงพื้นบ้านที่มีความเข้มแข็งแต่ประสบปัญหาการทำประมงในฤดูมรสุมจึงจำเป็นต้องมีบ้านปลาเพื่อช่วยเพิ่มทรัพยากรปลาและสัตว์ทะเลนะครับบริเวณคลองและเจ้าไหมเพื่อให้สามารถทำประมงได้แม้ในช่วงมรสุมโดยไม่ต้องนำเรือออกไปในทะเลใหญ่เกิดความปลอดภัยและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน SCG กับชาวชุมชนจึงร่วมมือกับจังหวัดตรังหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่เช่นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมูลนิธิอันดามันและกลุ่มพิทักษ์ดุหยงสานต่อการสร้างบ้านปลาอย่างมีประสิทธิภาพโดยนำนวัตกรรมปูนทนน้ำทะเลซึ่งทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากกว่าปูนซีเมนต์ทั่วไปและทนต่อการกัดกร่อนจากสารคลอไรด์และซัลเฟตได้ดีทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานที่สำคัญไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากผลงานการวิจัยโดยภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยอาศัยการทำงานกับชุมชนอย่างใกล้ชิดเพื่อออกแบบให้ตรงกับความต้องการของชุมชนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีการหล่อบ้านปลาด้วยนวัตกรรมปูนทนน้ำทะเล SCG 80 ตัวก่อนจะนำไปวางในพื้นที่เป้าหมายครับ